ลิปนี้จะแนะนำให้รู้จักแร่ที่ชื่อว่าทอเรียมเนี่ยเป็นแร่ผู้ที่จะสามารถฆ่าฟอสซิลได้เลยคือฆ่าฟอสซิลและก็วงการ Energy วงการพลังงานที่ใช้ฟอสซิลไม่ได้ฆ่าแค่แบบอุตสาหกรรมเดียวแต่จะฆ่ามันทั้งซัพพลายได้เลยแปลว่าไอ้ทอเรียมเนี่ยนะมันคือแร่ที่จะสามารถเปลี่ยนโลกได้แล้วจะบอกว่าประเทศที่สามารถวิจัยทอเรียมจนใกล้เคียงความจริงว่าจะสามารถเอามาใช้เป็นพลังงานของโลกนี้ได้จริงๆแล้วประเทศแรกเลยก็คือประเทศจีนซึ่งที่จะต้องมาเล่าให้ฟังนะเพราะว่าทอเรียมที่บอกว่ามันจะฆ่าฟอสซิลใช่ป่ะแต่ว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่อย่ามองมันเป็นแค่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมันสำคัญกว่านั้นซึ่งเราจำเป็นจะต้องรู้ด้วยเพราะความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยมันคือการพลิกเปลี่ยนโลกไปอีกแบบหนึ่งเลยตลาดการเงินเศรษฐกิจวันนี้ไม่ได้แย่งกันที่ Market Cap ไม่ได้แย่งกันที่ขนาดตลาดไม่ได้แย่งกันที่แบบปริมาณกำไรหรือรายได้อีกต่อไปแต่แย่งกันที่มนุษยชาติทั้งโลกกำไรทั้งโลกแล้วฆ่ากันเนี่ยไม่ใช่แบบว่าเธอจะเล็กกว่าหรือเธอแค่เจ๊งหรือเธอแค่ล้มละลายแต่เธอต้องสาบสูญไปเลยคลิปนี้ต้องดูนะคะทอเรียมผู้ฆ่าวงการฟอสซิลสนับสนุนข้อมูลคลิปนี้กันได้ที่ QR Code นี้นะคะหรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันได้ง่ายมากๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ให้กด Subscribe ไว้ให้หน่อยสิเผื่อว่าคราวหน้ามาคลิปหน้ามาเราจะได้เจอกันไงดีไหมท่ามกลางทะเลทรายอันเงียบสงบในมณฑลการซูของประเทศจีนนะคะหนังสือพิมพ์ China South Morning Post รายงานอย่างนี้นะคะว่าประเทศจีนประสบความสำเร็จในการสร้างเตาปฏิกรณ์ทอเรียมอย่างต่อเนื่องได้สำเร็จแล้วค่ะข่าวนี้จะมองเป็นแค่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีไม่ได้เลยเพราะถ้ามองแค่นั้นเราจะแบบเห็นผ่านๆแล้วแบบเหรอแต่จริงๆมันไม่ใช่แค่เหรอมันต้องแบบฮะอย่างนี้เลยเพราะความสำเร็จในการที่สร้างเตาปฏิกรณ์ทอเรียมเนี่ยนะมันจะสร้างกำไรมหาศาลแบบกวาดกำไรของทั้งโลกแล้วก็ฆ่าทิ้งวงการอุตสาหกรรมพลังงานแบบเก่าๆทั้งหมดเลยแล้วบอกเลยว่าการกวาดกำไรครั้งนี้เนี่ยมันจะต้องยิ่งใหญ่อลังการมากเพราะว่าเขาใช้เวลาวิจัยนะครึ่งศตวรรษจ้ะไหนขอแบบเห็นภาพเลยได้ไหมว่าทอเรียมเนี่ยมันจะมาเปลี่ยนวงการพลังงานของโลกไปได้ยังไงทรายเอาตัวเลขมาอธิบายให้ฟังงี้มนุษย์1คนใช้พลังงานเฉลี่ยต่อปีนะคนละ 91,000 กิโลวัตต์ส่วนโลกทั้งใบเลยนะใช้พลังงานต่อปีอันนี้ข้อมูลปี 2023 นะทั้งหมด 15,061 mTO mTO แปลว่าอะไร mTO ย่อมาจาก Million Tons of Oil Equivalent แปลว่ายากว่ะอย่าเพิ่งดิมันไม่ยากขนาดนั้นซึ่ง mTO นะแปลเป็นภาษาไทยก็คือ1 mTO ก็คือการเผาผลาญน้ำมันดิบ1 ล้านตันแปลว่าถ้าโลกทั้งใบ1 ปีใช้พลังงานทั้งหมด 15,061 mTO ก็คือขอพูดเป็นกลมๆแล้วกันนะเอาเป็นว่าโลกทั้งใบ1 ปีใช้พลังงานเท่ากับการเผาผลาญน้ำมันดิบ15,000 ล้านตันซึ่ง 15,000 ล้านตันมันคือเงินจำนวนมหาศาลขนาดไหนที่ทุกคนจะต้องจ่ายเพื่อเอาพลังงานมาใช้แล้วไม่จ่ายไม่ได้ด้วยยังไงก็ต้องจ่ายแต่ถ้าเป็นทอเรียมจะประหยัดได้ 300,000 เท่าเพราะถ้าเกิดว่าใช้แร่ทอเรียมในการผลิตพลังงานนะมันจะใช้แร่ทอเรียมแค่ 5,000 ตันต่อพลังงานที่โลกทั้งใบจะใช้1 ปีต่างกัน 300,000 เท่านี่คือปริมาณเงินที่หายไปหรือเปล่าแล้วประสิทธิภาพในการที่จะสร้างพลังงานได้มากขนาดเท่าทอเรียมเนี่ยไม่มีแร่ชนิดไหนเลยในโลกที่จะสามารถทำได้ขนาดนี้แม้กระทั่งยูเรเนียมที่เอามาทำพลังงานนิวเคลียร์ก็คือห่างไกลกับทอเรียมมากๆเห็นปะว่ามันต่างกันมากขนาดไหนทั้งจำนวนปริมาณพลังงานที่ต้องใช้ปริมาณเงินที่จะต้องใช้ดังนั้นการพัฒนาทอเรียมขึ้นมาสำเร็จก้าวนี้ของจีนจึงเป็นก้าวสำคัญมากๆที่จะสามารถเปลี่ยนโลกได้แล้วถ้าจีนทำได้โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกเลยถ้าอย่างนั้นมีคนสงสัยว่าแล้วทอเรียมหายากปะหายากเหมือนพวกแรร์เอิร์ธอะไรอย่างนี้แม้ที่แบบจะต้องแย่งกันอะไรอย่างเงี้ยคำตอบคือทอเรียมหาไม่ยากด้วยทอเรียมมีอยู่ในทุกที่มีอยู่ในวัสดุเหลือทิ้งมีอยู่ในแบบก
กองอุตสาหกรรมที่เป็นขยะมีอยู่ในหินมีอยู่ในโขดหินอะไรทั่วๆไปเลยในโลกนั่นหมายความว่าทอเรียมคือแร่ที่มีอยู่ทั่วไปมันไม่แพงค่ะและถ้าเกิดว่าจะเอาทอเรียมมาใช้กันจริงๆไม่ต้องทำเหมืองด้วยซ้ำเปลือกโลกอะไรอย่างเงี้ยคือมีหมดอะทอเรียมซึ่งมีข้อมูลว่าแร่ทอเรียมมีมากกว่ายูเรเนียมอย่างน้อย3เท่าเอาแค่เฉพาะในประเทศจีนเนี่ยมีทอเรียมมากพอที่จะผลิตพลังงานให้จีนไปอีก 20,000 ปีแบบไม่ต้องซื้อพลังงานอะไรเพิ่มแล้วก็ได้มันจะประหยัดไปมากขนาดไหนถ้าเกิดว่าทำได้ขนาดนั้นใช่ปะซึ่งที่บอกว่าจีนนะมีแร่ทอเรียมพอที่จะใช้ไปอีก 20,000 ปีแปลว่ามันเยอะมากๆอ่ะดูในชาร์ตนี้จะเห็นว่าปีหนึ่งประเทศที่ใช้ไฟมากที่สุดในโลกเลยแบบไม่มีใครเทียบได้เลยคือประเทศจีนนั้น1ปีใช้ไฟมากถึง 4,060 mTo คือประเทศจีน1ปีจะต้องใช้พลังงานเท่ากับการเผาผลาญพลังงานน้ำมันดิบเนี่ย 4,060 ล้านตันแต่ถ้าเกิดว่าทอเรียมประสบความสำเร็จในการผลิตเป็นพลังงานจีนไม่ต้องซื้อน้ำมันดิบแล้วจ้าใช้ทอเรียมไปได้เลยอีก 20,000 ปีจนกว่าไม่เธอก็ฉันจะต้องตายก่อนกันน่าจะเป็นฉันถ้างั้นอยากจะเห็นชัดๆเปรียบเทียบเลยว่าพลังงานอะยูเรเนียมกับทอเรียมเนี่ยมันให้ประสิทธิภาพต่างกันขนาดไหนเรามาดูชาร์ตนี้กันเลยค่ะจะเห็นว่าทอเรียมกับนิวเคลียร์ปัจจุบันใช้ยูเรเนียมนะทอเรียมมีประสิทธิภาพมากกว่ายูเรเนียม200 เท่าเอาสิเครื่องปฏิกรณ์ทอเรียมเนี่ยมีประสิทธิภาพในการที่จะผลิตพลังงานแบบเข้าออกได้เยอะกว่าทุกๆพลังงานอื่นในโลกเลยมันชนะนิวเคลียร์ค่ะนิวเคลียร์ที่ว่าดีที่สุดแล้วเท่าที่เราจะทำได้ทุกวันนี้แบบผลิตพลังงานได้เยอะที่สุดประหยัดที่สุดสะอาดที่สุดแพ้ทอเรียมยับเลยนะแล้วแบบว่าอยากเห็นภาพว่าการที่ทอเรียมมีประสิทธิภาพมากกว่ายูเรเนียมที่ใช้ผลิตนิวเคลียร์200 เท่าเนี่ยขอแบบ visualize เอาให้เห็นภาพให้ดูหน่อยได้ไหมก็สมมติว่ามีแบตเตอรี่2ก้อนขนาดเท่ากันเป็นแบตเตอรี่ที่ทำจากแร่ยูเรเนียมแล้วให้พลังงานนิวเคลียร์นะให้พลังงานได้1วันนะทอเรียมอะขนาดเท่ากันจะให้พลังงานได้6 เดือนครึ่ง200 เท่าจ้ะแถมทอเรียมเนี่ยเขายังมีคุณสมบัติว่าสะอาดยูเรเนียมที่ว่าสะอาดแล้วก็ยังสู้ทอเรียมไม่ได้เพราะว่าทอเรียมสามารถลดของเสียที่เกิดจากยูเรเนียมได้เป็นหลายร้อยเท่าและถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับพลังงานฟอสซิลก็คือทอเรียมเนี่ยเขาลดปริมาณของเสียที่เกิดจากฟอสซิลนะได้มากกว่าเป็นล้านเท่าค่ะแปลว่าทอเรียมเนี่ยชนะยูเรเนียมที่ใช้ผลิตนิวเคลียร์แน่ๆแบบ200 เท่าใช่ป่ะแล้วก็จะไม่มีอะไรที่มันเทียบทอเรียมได้เลยไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ต่อให้ประเทศไทยจะมีแสงแดดที่แบบมั่นคงแข็งแรงขนาดไหนก็สู้ไม่ได้นะคะเพราะว่าโซลาร์เซลล์ใช้ไปนานๆมันเสื่อมค่ะแล้วก็พลังงานลมที่ใช้กังหันมันแพงมากแล้วก็ผลิตไฟได้ไม่เสถียรเลยพลังงานน้ำเราจะไปพึ่งธรรมชาติขนาดนั้นต่อให้มีเขื่อนมันก็ไม่เสถียรอยู่ดีดูประเทศเราสิไม่มีอะไรชนะทอเรียมได้โดยเฉพาะอย่าไปคุยกับฟอสซิลเลยค่ะเพราะว่าฟอสซิลเนี่ยมันคือตัวการที่ทำให้เกิดทุกอย่างเกิดการเผาไหม้เกิดฝุ่น PM 2.5 ทุกคนจะต้องใส่หน้ากากออกจากบ้านก็เพราะว่าการใช้พลังงานฟอสซิลเนี่ยแหละค่ะอีกหนึ่งคุณสมบัติเนี่ยที่ทำให้ทอเรียมชนะยูเรเนียมก็คือทอเรียมเอามาทำเป็นระเบิดนิวเคลียร์ไม่ได้มันปลอดภัยกว่าส่วนเรื่องปฏิกิริยาเคมีอะไรใดๆไปหาดูในช่องฝรั่งเลยเล่าไม่ถูกแต่เชื่อป่าวว่าไอเหตุผลที่บอกว่าเพราะทอเรียมเนี่ยมันเอามาทำเป็นปรมาณูระเบิดนิวเคลียร์ไม่ได้นี่แหละคือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ทอเรียมไม่ใช่พลังงานหลักที่เราได้ใช้กันทุกวันนี้เพราะเอาจริงๆทอเรียมนะเคยได้รับการวิจัยและพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะผลิตพลังงานไฟฟ้าได้จริงๆแล้วครั้งหนึ่งค่ะMolten Salt Reactor ที่ใช้เชื้อเพลิงจากทอเรียมเนี่ยนะคะเคยทำงานเปิดให้ทำงานจริงๆแล้วนะเป็นโรงปฏิกรณ์เลยทั้งหมด 15,000 ชั่วโมงเพื่อที่จะผลิตความร้อนอย่างต่อเนื่อง8เมกะวัตต์ตั้งแต่ปี1965จนถึง1969 4 ปีโครงการนี้มีชื่อด้วยนะชื่อว่า Atomic Energy Commission นำโดยผู้อำนวยการอัลวิน เวนเบิร์กเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ Oak Ridge National Laboratory ในรัฐเทนเนสซีแต่โครงการ Atomic Energy Commission ที่ใช้ทอเรียมในการผลิตพลังงานนี้ถูกปัดไม่ให้งบสนับสนุนต่อในช่วงสงครามเย็นเพราะว่าตอนนั้นรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหภาพโซเวียตอะไรอย่างเงี้ยเขากำลังแบบโฟกัสกับการ
แข่งกันมีระเบิดนิวเคลียร์ไงว่าใครจะดูแบบมีแสนยานุภาพมากกว่ากันเขาก็เลยไปโฟกัสที่แร่ยูเรเนียมที่เอามาทำเป็นพลังงานนิวเคลียร์เพราะว่าตัวยูเรเนียมเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดเป็นปรมาณูนิวเคลียร์อะไรใดๆได้แต่ทอเรียมถึงแม้ว่าจะผลิตพลังงานได้มากกว่ายูเรเนียมถึง200เท่าแต่มันเอามาทำเป็นอาวุธไม่ได้ค่ะมันก็เลยโดนปัดตกแล้วก็ไม่ได้รับงบประมาณซึ่งตอนนั้นผู้อำนวยการของโครงการอัลวินเวนเบิร์กถูกไล่ออกด้วยนะคะเพราะว่าอัลวินเวนเบิร์กเนี่ยเขายังอยากจะสนับสนุนทอเรียมต่อเวนเบิร์กเขามีความตั้งใจว่าอยากจะเปลี่ยนพลังงานที่มันเอาไว้ใช้ฆ่าคนน่ะตอนสงครามโลกครั้งที่2เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ใช่ไหมแบบฮิโรชิมานางาซากิอะไรเงี้ยเวนเบิร์กเขาก็คือคิดว่าเราจะใช้พลังงานที่มันอันตรายขนาดนั้นกันทำไมถึงไม่ใช้ทอเรียมซึ่งมันเอามาทำเป็นระเบิดปรมาณูไม่ได้และมันก็ผลิตพลังงานได้เยอะกว่าเพราะว่าเวนเบิร์กคิดอย่างนี้ไงเขาก็เลยโดนไล่ออกค่ะซึ่งสิ่งที่เวนเบิร์กตั้งใจให้เกิดขึ้นเนี่ยคือการแบบทดแทนพลังงานที่มันอันตรายที่มันฆ่าชีวิตมนุษย์ด้วยพลังงานที่ถูกเกินกว่าจะวัดค่าได้เลยก็คือทอเรียมซึ่งถ้าตอนนั้นเวนเบิร์กเขาประสบความสำเร็จแบบได้รับเงินทุนสนับสนุนอะไรอย่างนี้นะโลกทุกวันนี้จะเป็นยังไงรู้ป่ะพลังงานมันจะถูกจนถึงขั้นที่เราสามารถใช้พลังงานทอเรียมแยกเกลือออกจากน้ำทะเลแล้วเรามีปริมาณน้ำสะอาดเพิ่มมากขึ้นได้เลยเราจะสามารถใช้พลังงานนี้ปลูกพืชในทะเลทรายได้เลยแล้วคนคนนึงนะเกิดมาสามารถที่จะกำพลังงาน1กำเอาไว้ในมือแล้วใช้พลังงานแค่นี้ไปทั้งชีวิตได้ไม่ต้องจ่ายอะไรอีกเลยคือมันจะทั้งถูกสะอาดแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่ามนุษยชาติจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าวันนี้ซึ่งจริงๆตอนนั้นประเทศที่เป็นผู้นำในการใช้ตัว reactor thorium หรือว่าโรงปฏิกรณ์ทอเรียมก็คือสหรัฐอเมริกาใช่ป่ะถ้าสหรัฐอเมริกาย้อนเวลากลับไปได้แล้วเขาเลือกที่จะสนับสนุนทอเรียมในวันนั้นวันนี้สหรัฐอเมริกาอาจจะแบบลอยตัวมากๆเป็นประเทศที่แบบเป็นอิสระจากการซื้อพลังงานไปเลยจะรวยมากขนาดไหนแต่ใดๆเรื่องตลกที่ดูจะไม่ตลกสำหรับอเมริกาเลยก็คือความสำเร็จของประเทศจีนวันนี้ในการที่สามารถทำโรงปฏิกรณ์ทอเรียมได้ซึ่งคุณจูฮงเซียหัวหน้าโครงการ Thorium Reactor เป็นคนประกาศบอกในการประชุมปิดที่ Chinese Academy of Science พูดว่าความสำเร็จที่จีนได้มาวันนี้สืบทอดมาจากงานวิจัยของสหรัฐอเมริกาที่ทิ้งเอาไว้เป็นสาธารณะและตอนนี้จีนก็ได้เป็นแนวหน้าของพลังงานนิวเคลียร์ระดับโลกแล้วนิวเคลียร์อันนี้หมายถึงนิวเคลียร์ที่ได้จากทอเรียมนะปิดท้ายขอบคุณค่ะสหรัฐอเมริกาแซวเพราะว่าหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเขาทิ้งโครงการทอเรียมไปใช่ปะจีนเขาเห็นโอกาสไงเขาก็เลยไปเอางานวิจัยสาธารณะที่แบบโอ้โหมีแบบเป็นพันฉบับเลยมาวิจัยต่อในปี 2009 โครงการทอเรียมในจีนได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการปี 2018 มีการก่อสร้างโรงปฏิกรณ์ทอเรียมขึ้นค่ะซึ่งตอนนั้นมีนักวิทยาศาสตร์แบบเป็น100 คนเลยค่ะที่แบบมาช่วยกันทำงานในโครงการนี้นะคะผ่านเอกสารเปิดของอเมริกาเนี่ยแหละในการวิจัยแล้วก็แบบทำกันออกมาและในปี 2023 ค่ะเครื่องปฏิกรณ์ Thorium Molten Salt ของจีนก็บรรลุปฏิกิริยาลูกโซ่นิวเคลียร์อย่างต่อเนื่องและในปี 2024 เครื่องปฏิกรณ์เริ่มทำงานค่ะซึ่งจริงๆตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่สหรัฐอเมริกาเขาทิ้งงานวิจัยทอเรียมนั้นไปใช่ปะมันไม่ได้มีแค่จีนหรอกที่ไปเก็บวิจัยสาธารณะพวกนั้นมาแบบทำงานวิจัยต่อประเทศอื่นก็ทำอย่างถ้าทำเป็นพาณิชย์เชิงพาณิชย์เลยนะก็มีทั้งเยอรมนีอินเดียเนเธอร์แลนด์แต่ประเด็นคือไม่มีใครที่จะสามารถทำแล้วใช้ทอเรียมในการผลิตพลังงานนิวเคลียร์รอดไปเกินปี 1980 ได้เลยเพราะว่าเครื่องปฏิกรณ์ Molten Salt ที่ใช้ทอเรียมเนี่ยนะเขาจะต้องใช้เกลือที่มันร้อนมากๆร้อนมากจริงๆซึ่งไอ้เกลือที่มันร้อนมากขนาดนี้มันกัดกร่อนทุกๆวัสดุแหละทำให้วัสดุในการที่จะใช้แบบในโรงไฟฟ้ามันไม่ทนใช้แป๊บเดียวมันก็แบบละลายมันหายไปแต่ประเทศจีนดันทำได้ซึ่งจีนใช้วัสดุกันความร้อนชนิดพิเศษนะคะที่เรียกว่า Hast Alloy N ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรแปะภาพไว้งั้นถามว่าอุ๊ยจีนทำได้ขนาดนี้ประเทศจีนจะเลิกซื้อน้ำมันดิบแล้วหรอจะใช้ทอเรียมวันนี้เลยไหมคำตอบคือไม่ค่ะยังไม่ได้ค่ะเพราะว่านี่มันเป็นแค่ความก้าวหน้าในการทดลองโรงปฏิกรณ์ทอเรียมและสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องเท่านั้นแ
แต่ว่า Thorium Reactor ของจีนตอนเนี้ยที่มันสามารถแบบทำงานได้อย่างต่อเนื่องมันผลิตไฟฟ้าแค่2เมกะวัตต์เองค่ะเล็กนิดเดียวยังไม่ใช่โรงไฟฟ้าแต่ที่มันน่าตื่นเต้นเพราะว่านี่มันเป็นครั้งแรกของโลกไงคะที่เขาสามารถเพิ่มเชื้อเพลิงใหม่ลงไปในโรงปฏิกรณ์ทอเรียมในขณะที่มันกำลังทำงานอยู่สิ่งนี้มันพิสูจน์ว่าเราจะสามารถใช้โรงงานทอเรียมในการผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องได้แล้วซึ่งจีนก็ไม่รอช้าค่ะมีแผนที่จะผลิตโรงปฏิกรณ์ทอเรียมที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ทั้งหมด60เมกะวัตต์ภายในปี 2030 นี้เองนะใช่แล้วจีนเป็นที่แรกที่ทำได้ในการผลิตโรงปฏิกรณ์ทอเรียมที่มันสามารถทำงานต่อเนื่องได้แต่ไม่ใช่ที่เดียวค่ะยังมีอีกที่หนึ่งก็คือโคเปนเฮเกนอะตอมิกในสวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้ก็คือกำลังวางแผนที่จะใช้ทอเรียมผลิตกระแสไฟฟ้าจำนวนมากในปี 2026 ปีหน้าแล้วนะแล้วก็ที่สหรัฐอเมริกาก็มีสตาร์ทอัพหลายแห่งที่กำลังแบบพัฒนาโครงการที่จะใช้ทอเรียมในการผลิตพลังงานแปลว่าทอเรียมที่มันพัฒนาขึ้นมาได้นิดนึงแบบเนี้ยคือมันเห็นแนวทางแล้วว่ามันจะใช้ทอเรียมในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้และอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดว่าใช้ทอเรียมในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้เราลดปริมาณการใช้พลังงานดั้งเดิมไปเป็น 300,000 เท่าแปลว่าถ้าเกิดว่ามีใครก็ตามจะเป็นจีนจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์จะเป็นอินเดียจะเป็นเนเธอร์แลนด์ใครก็ตามที่สามารถที่จะพัฒนาการผลิตทอเรียมขึ้นมาเพื่อที่จะผลิตพลังงานได้จริงๆเชิงพาณิชย์นั่นหมายความว่ารัฐบาลของประเทศนั้นจะสามารถผลิตพลังงานเพื่อที่จะป้อนเมืองทั้งเมืองได้โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เยอะเท่าปัจจุบันนี้หรือว่าลดค่าใช้จ่ายในการซื้อพลังงานได้ 300,000 เท่าไม่ต้องจ่ายแล้วมั้งค่าพลังงานและอย่างที่บอกว่ามันแทนทุกอย่างค่ะมันไม่ได้แทนแค่โซล่าวินน้ำประเทศที่ขายน้ำมันดิบอยู่โรงไฟฟ้าปัจจุบันถ่านหินฟอสซิลปั๊มน้ำมันหมดเลยทีนี้นึกออกอย่างว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมันไม่ใช่แค่แบบเธอทำได้เหรอแต่มันหมายถึงนี่ถ้าไอ้นี่สำเร็จขึ้นมาจะไม่มีการจ่ายค่าไฟค่าน้ำมันอีกต่อไปโลกมันจะหน้าตาเป็นยังไงนั่นแหละความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี